ลมแรงมากครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ตกตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมน้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับผมตูบน้อยก็พังต้นมะละกอก็หักไป2-3ต้นนะครับผมทุกท่านต้นไม้โค่นนะครับเยอะนะครับผมบรรยากาศเช้านี้มีแต่น้ำนะครับทุกท่านน้ำท่วมหมดแล้วคิดว่าถ้าตกอีกประมาณสัก2-3วันเนี่ยน้ำน่าจะเต็มนะครับผมทุ่งนาครับมะละกอทางนี้ก็โค่นนะครับเพิ่งเป็นมานะครับผมโค่นหลายต้นนะครับผมหน้าบ้านนะครับโชคดีที่ยังไม่หักนะครับต้นมะละกอพายุเข้านะครับช่วงนี้ทุกท่านฝนฟ้าตกตลอดนะครับผมเห็นไหมครับนาข้าวน้ำเยอะเลยนะครับ